านแข่งเรือพี่น้องงานแข่งเรือทั้งนั้นสกลนครพี่น้องหานพี่น้องเขากำลังแข่งเรืองานแข่งเรือวันที่4 เดือนที่4 กันยายน 2568พี่น้องงานแข่งเรืออยู่หนองหานริมหนองหานวันที่4ที่หาแข่งเรือวันที่6เนี่ยเพิ่นสิว่าเป็นงานแห่ปราสาทพึ่งได้พี่น้องมาคนกำกับเด้อพี่น้องเด้องานเพิ่นจัดแข่งเรือจัด2 มื้อพี่น้อง2 มื้อนี้เป็นมื้อแรกแต่ว่ากับมื้อนี้มาสายจังหน่อยเป็นงานเริ่มงานพี่น้องเพิ่งเริ่มงานมื้อแรกวันแรกแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานได้พี่น้องแม่คันนี้หาสัญญาณปียังหน่อยมาข้างในพี่จะแปลงฝุ่นรถที่ส้นเป็นสวนสมเด็จแล้วไปจังหวัดบริเวณงานนะท่องเที่ยวกับมาเบิ่งพี่น้องมาหลายอยู่งานแห่ปราสาทพึ่งขึ้นแห่วันที่6แล้วพี่น้องวันที่6งานแห่ปราสาทพึ่งแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งแข่งเรือผลประกาศจะเป็นทางการนะครับต่อไปก็ทีมเรือเที่ยว12ทีมใหญ่นะครับขอให้ท่านได้เตรียม
เพิ่นมาไล่สดเรือพี่น้องงานแข่งเรืออยู่ทั้งสกลนครน้องหานมือแล้วงาน2 มื้อมื้ออื่นมีพี่น้องวันที่4ที่5ตุลาวันที่6ก็สิเป็นงาน ในรอบที่1นะครับเจ้าแม่ เฮประสานยังติดต้นมันยังไก่ของคนเบิ่งไก่ของลึกจุดสตาร์ทได้หน่อยเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งไก่รอบหน้า
ความยิ่งใหญ่อลังการตอนนี้ออกมาแล้วเว้ยมามันเริ่มสนุกเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ดวงดาวเสาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาจับหางดูดีๆในรองนั้นนี่เลี้ยงเข้ามากับรองนั้นที่สองตอนนี้รองนั้นที่สามว่าไงหลีกได้จะไม่ได้ตอนนี้หลีกจะตามเอาละว่ามาแล้วเว้ยตรงนี้จิ๊บเข้ามาไม่มีใครยอมใครแล้วตอนนี้เอาละเว้ยพี่น้องเอ้ยมาดูความมันความแรงครับมาอย่างนี้ครับมาความยิ่งใหญ่มันยกเขินเพื่อนเราก็เลยบนนิ่งเพราะว่ามันฆ่ากำแพงเลยยกเขินถ้าว่ายกเกินมันบังกันรั่วเพราะว่ามันแดดออกไปก็ได้ต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างดีต่างคนอย่างนี้ครับเริ่มขับโยกกันเข้ามาเริ่มเล่นเริ่มหนีเริ่มขี่เริ่มแรงกันขึ้นมาต่างยาวสาวลึกตกต่ำยาวสาวลึกไม่ต้องมองเลยนะครับไม่ต้องมองเล่นเข้ามาเอาละครับมาดูอยากทำให้ดีมากมาดูกันทุกคนครับผู้ชี้ผู้มีทุกคนครับผู้ชี้ผู้มีปีกนะอยากจะยังกดยาวอย่างนี้กันเอาละครับลงน้ำที่สองลงน้ำที่สามลงสองกับสามครับผู้ชี้ผู้มีแล้วเราไปเรื่องไหลพรวดเขาเส้นใส่มีภาพอีกแล้วเอาละครับเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามาแล้วระเบิดรุ่นใหญ่หญิงใจใหญ่จริงๆมาใน3 อรองน้ำที่ 1เรือเทพสิริพรมาจากอำเภอนาแกรองน้ำที่ 2เรือเจ้าแม่สองนางมาจากอำเภอทางพลและรองน้ำที่ 3เรือคำไหลน้อยพรสวัสดิ์มาจากอำเภอพรนาแก้วมาแล้วครับมาจริงมาจังอีแล้วนะครับในสายนี้ว่าจะไปสายสีใครจะนำโด่งมาในสายสีตอนนี้เอาแล้ววะหายบนไฟเบียดไฟกระเจียดกันออกมาเอาละวะจุกยาวเสาลึกกันออกมาน้ำกระซาดกระเซ็นกระเด็นกระโดดกันอย่างเต็มที่ไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างหนีต่างคนต่างปีกันออกมาจุกยาวออกมาเรื่อยๆน้ำกระซาดกระเซ็นกระเด็นกระโดดกันออกมาโอ้โหดูนายท้ายมาอีกกระเด็นมาจังเลยมาอย่างแรงแล้วพี่น้อง3 อำเภอมาเจอกันที่สกลนคร3 อำเภอมาเจอกันที่ริมน้ำหางอย่างนี้มาครับมาวัดกันใครจะเป็นหนูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอเริ่มตับเริ่มดีเริ่มหนีเริ่มแรงเริ่มจะแซงกันขึ้นมาเรื่อยๆมาวัดกันใครจะเป็นหนูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอปลาสร้อยปลาน้อยปลาใหญ่เอ้ยปลาข้าวปลาเข็งหลีกทางนักเลงผีพายมากันแล้วจ้าครับท่านผู้ชมก็มาดูนะครับของจริงครับผีพายระดับประเทศครับลงน้ำนี่นะครับนี่นะครับตัวจริงเทพจิตบอลครับเจ้าของแคมป์หลายสนามครับของเพื่อนราชการนี่แหละครับตัวจริงติดตามลงน้ำที่ 2ครับเริ่มจะวิ่งเข้ามาลงขันที่1ครับลงน้ำที่ 2ที่ 3เอาละครับผู้ยิงวิ่งแล้วก็ไปเรือไหลพรวดเส้นใสพี่น้องครับชาวเรือพี่น้องครับจังหวัดชุมพรครับเสียงตบมือดังครับหัวเรือท้ายเรือครับถือว่าเป็นออกมาแล้วระเบิดเยอะพี่น้องเอ้ยมันลงมาเสียเด้ออาเล็ก34 ฝ่ายในร่องน้ำที่ 1เรือพรสุตาบ้านละมุร่องน้ำที่ 2เรือเทพรักบุญวัดป่าบ้านพวกมาดูและร่องน้ำที่ 3เรือพรกับผู้น้องย่าใส่ซอสาเอาละครับมาแล้วตอนนี้เอาละว่ามาลงไปมาจับตาดูในร่องน้ำที่ 1อีกแล้วสู้กับร่องน้ำที่ 3ได้หรือไม่ได้ตอนนี้เอาละใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้หัวเรือระหว่างร่องและร่องที่ 3ร่องที่ 2ว่าจะใช้3 มาที่1ยังไม่มีใครเลือกใครแล้วนะระหว่างร่อง1และร่องที่ 3ตอนนี้มาดูกันทีนี้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปแล้วตอนนี้เอาละว่าต่างคนต่างไปหนีกันออกมาเร็วหนีกันออกมาช้าเจ้าก็ไม่เข้าไปในรอบต่อไปนะครับเมื่อหมดเริ่มตีกันเข้ามานะครับทะยานกันมาเรื่อยๆใครจะเป็นผู้ใครจะเป็นจ่าจับตาให้ดีครับพี่น้องครับยังดูไม่ออกมองไม่ถูกว่าใครเป็นใครยังมาคู่กันคู่ดีดูดีสูสีกดตีกันเข้ามาเริ่มเพาะเริ่มดีเริ่มดีเริ่มแรงเริ่มจะแซงกันขึ้นมาแล้วครับพี่น้องมาจากสารพัดสุดาครับสารพัดเข้ามาแรงเชื่อนะครับนานเลยครับน้ำที่3ครับผมยาวสาวลึกแต่ว่าจะทันหรือไม่ทันครับหัวเรือยังสูสีคู่กี้ร่องที่ 2กับร่องที่ 3มาเอาละครับท่านผู้ชมครับคุณทางนู้นจะนะครับว่าเรือแต่ว่าไปเรือไหน
ลำในโชว์เลมาชมมาเชียร์กันเอาละครับตกหนึ่งลำละเอาจะยอมกันได้หรือไม่ได้ตอนนี้มาดูจับตาดูจะเป็นเรื่องที่พันดูได้หรือไม่ได้ตอนนี้มาชมมาเชียร์กันรองน้ำที่หนึ่งก็จับตาดูดีๆรองน้ำที่สามมาจะไงรองน้ำที่สามมันจะยิงได้หรือไม่ได้ตอนนี้รองกลางมันยังไงโอ้โหได้หรือไม่ได้ก็ต้องมาจับตาดูกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมมาแล้วมาชมมาดูมาเชียร์ครับเจ้าแม่สองนางเล่นดีอีกเข้ามานะครับตอนนี้เจ้าแม่สองนางมาเลยครับเจ้าแม่เจ้าผู้หลวงก็ไม่ถอยครับเทพสิทธิพรมาเล่นดีเข้ามาต่างคนต่างเล่นนะครับตกหนึ่งลำครับไม่ได้เอาสองลำมาวัดกันนะใครจะเป็นใครเริ่มเลยเริ่มดีเริ่มแรงเริ่มจะแสงกันมาทำยังมาแล้วนะครับมองดูดีๆมองดูกันครับเล่นเข้ามาเริ่มสับหนีจะหนีไปไหนเอาละครับท่านผู้ชมครับสามลำครับเอาสองลำครับถือว่านะครับคู่รองน้ำที่หนึ่งรองน้ำที่สามมาแล้วครับหัวเรือยังสมานเกินยังเสมอกันอยู่กับผู้มีขึ้นมาปิดกันมาเอาขึ้นมาแรงขึ้นมาก่อนเริ่มแล้วครับรองน้ำที่หนึ่งเจ้าได้สองน้ำทันเลยไหมครับทันได้สองน้ำได้เรือไปรวดเข้าเส้นชัยแก้วผู้หลวง ครับท่านอาจารย์ เราให้กำลังใจท่านเสมอครับขอแสดงความชื่นชมดีใจของเราครับทั้งอำเภออากาศหน่วยเรารักท่านครับโยยอากาศครับ เจ้าแม่สองนางชมไม้หน่อยครับสุดยอดครับผมยังรักท่านเหมือนเดิมท่านอาจารย์วงเกิงบอกว่าฝากพวกกี่ยอดเด้อเจ้าแม่สองนางเด้อนะครับเทพสิทธิพรยกไม้พายหน่อยเทพสิทธิพรชมไม้พายหน่อยเยี่ยมจริงๆ สุดยอดครับ หญิงรุ่นใหญ่ 40 ฝีพายสายเอเที่ยวที่ 23เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 เรือเทพสิทธิพรทำเวลา 1 นาที 46 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 2 เรือเจ้าแม่สองนางทำ ออกมาแล้วรุ่นหญิงใหญ่รอบชนะเลิศมาแล้วค่ะในรอบน้ำที่หนึ่งเรือนางคำหยาดรอบน้ำที่สองเรือสาวสวยจามจุรีและรอบน้ำที่สามเรือสาวสวยเมืองฟ้าชอ33นะครับมาตอนนี้ออกมานะครับรอบสองรอบสามครับมาเรือนะครับอยากว่ายังไงตีสาวสวยจามจุรีได้หรือไม่สาวสวยเมืองฟ้าก็จะตีหรือจะถามเราตอนนี้มาดูเอาหัวเรือยังไม่ทิ้งกันไกลนะครับยังดูใจกันอยู่ผ่านมาแล้ว200แรกตอนนี้ออกมาแล้วเอาละครับใครที่อยู่ใครจะไปตอนนี้เอาละวะมาแล้วเว้ยสุกยาวเสาลึกกันออกมาเรื่อยๆใครที่อยู่มาดูมาชมไหมใครจะตกเข้าไปคนใครจะเข้าไปที่2ลำเลยตอนนี้มาดูมานะกันดูดีดิท่านผู้เชียร์ท่านผู้เชียร์ท่านผู้รู้ท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ3ลำด้วยความสวยงามด้วยความแรงน้ำแตกกระจายกระสานกระเซ็นไม่รู้ว่าเรือเม็ดน้ำท่ามกลางทลาของหาดแห่งนี้3ลำนี้ตก1ลำครับพี่น้อง2ลำเข้าไปชิงกันเลยของยิงใหญ่ในวันนี้ครับเริ่มดีเริ่มแรงเริ่มจะแสงกันขึ้นมานะครับมองกันไปแล้วครับคู่ที่ดูดีสุดสีหัวกลางท้ายเรือยังสมันเจอยังดูเสมอกันยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใครดูไม่ไกลๆดูพร้อมกันครับพี่น้องเอ๋ยมาเชียร์เป็นกำลังแรงใจเรือทั้ง3ลำครับพี่น้องเอาละครับท่านผู้ชมไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับตัวนี้3ลำเอา2ลำครับผู้ที่รองน้ำที่1รองน้ำที่3ครับรองน้ำที่1รองน้ำที่3ครับเอาละครับขับเที่ยวกันนะมาแล้วครับตัวเองครับขับอยากมาแล้วครับมาแล้วก็เอาเลย33ครับมอ33รองน้ำที่1รองน้ำจะมาแล้วครับผู้ที่ขับอยากมาแล้วครับสู้ได้ไม่ได้ได้อยู่ไม่ได้แล้วก็เอาเส้นชัย ยิงใหญ่พี่น้องเอาเส้นใกล้ไปแล้ว คำหยาดเอามาดิไผ่บานี่กองเชียร์เจ้าเบิ่งโทรทัศน์อยู่ไหนเขาว่าคำหยาดจนเหือกให้ข้าวตายแตกออกแค่เดือนนี้ฮะอเนกวันใหญ่ทั้งหลายครับยังรอผลตัดสินจากเป็นทางการจากคณะกรรมการนะครับต้องรีเพย์แล้วรีเพย์อีกสำหรับคู่นี้โอ้คู่ขี้สูสีดูเหลือเกินครับมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยนิดเดียวจริงๆครับพี่น้องครับก็ผมก็พ่อสุพังอยู่พี่น้องครับว่าคนคิงลูกถ้าผู้ใดเป็นลูกพอถึงพระเจ้าพระพักคีบัตรพระพักคีลูกพญานาคลูกพระสุโธชาติแต่เก่าแต่ที่เราเป็นผัวนางไอ้เขาเป็นผัวนางไอ้ครับนี่แหละพักคีเราเป็นผัวทานได้นางไอ้เป็นเมีย
พาเมียถูกหน้าตายรถหาน้ำไอ้รถตายในป่าทิ้งน้ำไอ้ไว้ตานี่กระไดตาพักอีน้ำไอ้ก็เลยจองเองมาชาติหน้าเด้อเจ้าชดใช้กรรมเจ้าต้องตายถึงคุกให้เด้อพักที่เราขึ้นทอดน้ำไอ้หลายครับโอ้พาพ่อไปหาน้ำไอ้ตามเวรตามกรรมชาติตะกี้หรือจะก่อนตะกี้นะแผลพายเป็นบ้านดอดแผลพายเป็นบ้านเพือกเลยล่ะมาครับใส่คุกให้มาบ้านยังกระไดตัวน้อยเรียกว่าได้ใหญ่เลยขี่โลกใจประคองงอฟังฟองไปเดินนั่งยืนเที่ยงทีรี่ผมมีมือวันไหวต่อให้หมุดมอดห้วยมากบุญเป็นผีกรณีพายผืนสูบคืนกินเกี้ยงได้ยินไหมน้ำห้วยไหลรถเลี้ยวหาบ่เห็นห้องตั้งโกกจอมนั่งถ่าฟังเสียงหน้าบักสามมาหักพี่น้องเอ้ย นะคะหญิงรุ่นใหญ่ 40 ฝีพาย รองชนะเลิศสายปีเที่ยวที่ 24 เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ได้แก่ เรือนางคำหยาดทำเวลา 1 นาที 54 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 2 เรือสาวสวยเมืองฟ้าช33ทำเวลา 1 นาที 55 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 เรือสาวสวยจามจุรีทำเวลา 2 นาที 1 วินาที ออกมาแล้วระเบิด มาเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะลุงไปทางไหนเด้อชายเล็ก30ฝีพายรับรองชนะเลิศรูที่1ได้แก่เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดไตรภูมิรอบน้ำที่ 2 เรือพรภูตาบ้านน้ำพุและรอบน้ำที่ 3 เรือศิราชลาวาจ้า มาตอนนี้เอาใครจะเบียดกันออกมาตอนนี้มาชมมาเชียร์กันนะครับต่างคนต่างไม่ยอมรับใน2 ลำตอนนี้จะเข้าไปยิงกันเลย3-4 ใบไทยตอนนี้โอ้โหมาจับตาดูดีนั่นผู้ชมผู้เยอะเลยนะกระดานกันเล่นแต่เล่นกระลังกันออกมาเอาไผ่คนไปเบียดไผ่เสียดกันออกมาต่างคนไม่ยอมหัวเรือไผ่เรือวันนี้เขากันออกมาเบียดกันออกมาเอาละวันจะไม่มีใครเรือใครแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครเรือใครปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยปลาใหญ่ปลาข้อปลาแข็งสีทางนักเรียนผีพายมากันแล้วจ้าต่างบทต่างมีต่างแรงจานกันแรงกันขึ้นมาพักกันตอนนี้ใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอแพ้ไม่ได้ตกไม่ได้ต้องหมุนต้องมีมาแล้วพี่น้องจับตาดูครับ2 ลำต้องครับ2 รอบพี่ครับเชียร์กันเลยแล้วครับพรปูนามาจับน้ำพุเข้ามาเลยครับดันโด่งขึ้นมาประมาณเป็นช่วงตัวครับมีการไปลงน้ำมีการตักเอาแล้วครับอัดกันมาแรงขึ้นมาชูที่หุยบินมาครับพรปูนาครับผมยาวสาวลึกเจ้าเลยไม่ใช่เดินเลยไหลเจ้าเลยไม่ใช่เดินเจ้าเลยไม่ใช่เดินหัวเอาเส้นชัยโอ้ยมากครับนี่แหละเข้าเส้นชัยพี่น้องบ้านอาจารย์ดำเพิงพี่น้องบ้านน้ำพุบ้านอาจารย์บ้านพี่น้องทางอาจารย์ดำเพิงชุ่มไม่พายหน่อยครับ ในรุ่นเล็ก 30 ฝีพาย รองชนะเลิศสาย A เที่ยวที่ 25 เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 นะคะ เรือพรปู่ตาทำเวลา 1 นาที 32 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 2 เรือสิงหราชนาวาทำเวลา 1 นาที 33 วินาที และเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 3 เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองทำเวลา 1 นาที 34 วินาทีค่ะ ชายรุ่นเล็ก30ฝีพายรอบรองชนะเลิศในรอบน้ำที่ 1 เรือพรเจ้าปู่น้องย่าไซช33มาจากมหาลัยราชภัฏสกลนครรอบน้ำที่ 2 เรือเอกนาวา
ารเรียกข้าวสาร เม็ดข้าวสารเจ้าของเรือยังไม่รู้นะว่าท่านเที่ยวต่อไปนี้นะครับเป็นเที่ยวที่ 27 หญิงรุ่นใหญ่ 40 ฝีพายรอบชิงชนะเลิศนะครับจับฉลากรูปร่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในร่องน้ำที่ 1ครับก็จะเป็นเรือสาวสวยเมืองฟ้า หานจะใหญ่ ร้องหานจะใหญ่ ค่อยจะได้เอิ้นเปล่า 30 ฝีพาย รองชนะเลิศสายบีเที่ยวที่ 26 เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 เรือพรเจ้าปู่หนองย่าไซช33 ทำเวลา 1 นาที 34.56 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 2 เรือเอกนาวาอาชีวศึกษานาแก่ เข้าเส้นชัยในเวลา 1 นาที 34.94 วินาที และเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 เรือสิริมงคลนาวาทำเวลา 1 นาที 39 วินาทีค่ะ บรรยากาศที่สนามสัตว์พระพรหมนะครับยีนายคำยากมากคำยากล่ะนี่ฮะสิเป็นแชมป์กระตานี่ละอ้วนสั้นตันกลมน้มเร็วแค่ว่องท้องลายอย่างนี้วัดหลังไหมคณะรถข้าวกีฬาบายพายได้แชมป์หลายสมัยแล้วปีนี้เอาอีกคำยากเด้ออย่าแพ้เด้อลาคำเพลงเด้อ มาครับเทพสิทธิพรอยู่ไหนเทพสิทธิพร3,000 ก็ยังมีนะครับสำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับ เจ้าแม่สองนางลงผ่านน้ำผ่านท่านผู้ชมที่เคารพผ่านประธานในการแข่งขันนะครับรับท่านมากเลยทีเดียว ประเภทครับหญิงใหญ่หญิงครับเจ้าแม่สองนางครับ40 ฝีพายครับหญิงเก่งครับเสียงตบมือดังครับเจ้าแม่สองนางหน่อยครับ เป็นหน้าเป็นตาให้กับสกลนครเรานะครับ ผมนายดับกระมูกระสินรับท่านครับ นี่ถือว่านี่สิทธิพรครับถือว่าพี่น้องนะครับนี่สิทธิพร เทพสิทธิพรครับ นี่สิทธิพรครับอันนี้เทพสิท ย ธิ อ พ ด ร เรือสีเหลืองครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านเพื่อนมาคุมเกมเองครับมาแล้วครับผู้ใหญ่บ้านมาอีก เทพสิทธิพรขอเสียงหน่อย มาแล้วครับผู้ใหญ่ ดังๆหน่อย บ้านมาคุมทีมเองครับ ดีมีชัยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ เป็นเรือที่งามครับที่เรือที่สิทธิพรครับ สำหรับทีมนะคะที่เข้าชิงชนะเลิศและรองชนะเลิศในวันนี้นะคะได้ที่ 1 2 3เนี่ย ออกมาแล้วจ้า สนามแข่งเรืออันกว้างใหญ่หนองหานสกลนครรอบชนะเลิศหญิงใหญ่ 40 ฝีพายรองน้ำที่ 1 เรือสาวสวยเมืองฟ้าช33 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครรองน้ำที่ 2 เรือเทพสิทธิพรวัดสะพทองบ้านหนองสังอำเภอนาแก่รองน้ำที่ 3 เรือนางคำหยาดวัดศรีเจริญสุขบ้านหนองสังอำเภอนาแก่และรองน้ำที่ 4 เรือเจ้าแม่สองนางวัดอัมพวันอำเภอพัทโคน มาใครจะได้ครองถ้วยในรุ่นสีพายครองถ้วยจริงด้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเอาละว่ามาแล้วเว้ยสองคนดักไม่ยอมแล้วตอนนี้มา4 เรือ 4 ลำตอนนี้น้ำกระสัดรุ่มกระเด็นกระดอนกันออกมาใครจะได้ครองถ้วยมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับหญิงใหญ่ใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้ครับมาลุ้นมาเชียร์กันเต็มที่ครับน้ำแตกกระจายกระซ่อนกระเซ็นไม่รู้ว่าไม่ถือแล้วไม่น้ำพี่น้องเอ้ยน้ำกลางตลาดน้องหานแห่งนี้ครับเริ่มบดเริ่มดีเริ่มแรงเริ่มจะแซงกันขึ้นมาครับพี่น้องดูดีๆมองดีๆครับว่าท้ายยังดูเสมอกันยังดูไม่ออกไม่ถูกว่าใครเป็นใครพี่น้องเอ้ยครับกันดูสักตั้งรู1รู2รู3รู4มาแล้วครับน้องน้ำที่2ครับมาแล้วครับเทพจะวัดเอาละครับถูกยิงสามคำยานครับมาเอาละครับท่านผู้ชมถูกยิงวิ่งกันมาอัดกันมาพวกเจ้าเอาไปสอนเรือบอกเขาเอาไปสอนเรือเอาไปสอนเรือไอ้รัวเอาเทพตาย เทพสิทธิพรเธอคือผู้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยความเก่งความฉลาดความคงกล้าการต่อสู้ด้วยศักดิ์ด้วยศรีนักกีฬาทีมเรือให้เจ้าเป็นดาวแล้วได้แชมป์แล้วเทพสิทธิพรยกให้พายสูงพายโชว์นะครับตบมือดังๆหนักๆให้กับเทพสิทธิพรได้ถ้วยพระราชทาน
ดีใจด้วยครับเรารักท่านครับปีนี้ท่านชนะปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกครับสำหรับเจ้าแม่สองนางคำหยาดสาวสวยเมืองฟ้าไม่เป็นไรเรารักท่านชื่นชมท่านอำนวยพรให้ท่านร่วมทำการแข่งขันเรือในวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญพายโชว์นะครับพายโชว์ให้พี่น้องเราได้เห็นนะครับคนที่จะกลับบ้านเป็นบุญตาของชาวสกลนครเราเลยครับเทพสิทธิพรพายหนักๆให้พี่น้องชาวสกลนครได้เห็นนะครับโอ้ยมาทีแรกท่านจะได้เข้าชิงชนะเลิศถือว่าเก่งมากๆครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับอำเภอบางโพจังหวัดสกลนครเรารักท่านครับดีใจด้วยขอหน้าคุณพระศรีรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองอีกครับได้ร่วมทำการแข่งขันเรือในวันนี้ขอให้ทุกท่านครับขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันอันสมบัติมารับปฏิภาณ ใหญ่รุ่น 40 ฝีพายชิงชนะเลิศเที่ยวที่ 27 นะคะเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 รอบน้ำที่ 2 เรือเทพสิทธิพรทำเวลา 1 นาที 47 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 2 รอบน้ำที่ 4 เรือเจ้าแม่สองนางทำเวลา 1 นาที 49 วินาที เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 3 รอบน้ำที่ 3 เรือนางคำหยาดทำเวลา 1 นาที 52 วินาที และเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 4 รอบน้ำที่ 1 ทำเวลา 1 นาที 55 วินาทีค่ะ ในการแข่งขันเรือประเภท 40 ฝีพายครับชิงถ้วยพระราชทานประเภทหญิงครับ 1 2 3 4นะครับก็ผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นการชิงถ้วยพระราชทานนะครับเป็นประเภทนะครับเป็นประเภทชายเล่นนะครับเป็นประเภทชายเล่นซึ่งมีเรือทั้ง4ลำวันนี้ที่เข้าไปชิงครับร่องน้ำที่ 1ครับเรือสิงห์ราชนาวาเป็นเรือของพี่น้องจากบ้านท่าวัดใต้นะครับเทศบาลตำบลตะบะแดงอยู่ในร่องน้ำที่ 1ครับร่องน้ำที่ 2ครับเรือเอกนาวาอาชีวศึกษานาแกเป็นเรือของพี่น้องนะครับทางอำเภอนาแกจากบ้านนครพนมนะครับอยู่ในร่องน้ำที่ 2และเรือนี้อยู่ในร่องน้ำที่ 3ต้องมาแรงสำหรับปีนี้ถือว่าซ่อนแทรกเข้ามาครับสุดยอดของเรือนั่นก็คือเรือพรอูตาเป็นเรือของพี่น้องทางบ้านนาคู่นะครับอำเภอบุญนาแก้วนะครับเข้ามารอบลึกถือว่าสุดยอดของเรือครับเป็นประเภทเรือชายเข้ามา30ฝีพายเป็นรอบชิงชนะเลิศและเรือที่อยู่ในร่องน้ำที่ 4ครับเรือพรเจ้าปู่หนองยาใสครับซอ33จากวรัตพัฒน์สกลนครครับเที่ยวนี้เป็นสุดยอดของเรือครับพี่น้องก็ต้องรวมกำลังนี้มาแรงสำหรับทีนี้อยู่ในร่องน้ำที่ 1ครับโดยนะครับท่านพระอธิการไก่ทองเป็นผู้พิมพ์มานะครับให้กับพี่น้องทั้งบ้านทั้งประเทศมาวัดบ้านครับสำหรับเรือสิงห์ราชนาวาครับอยู่ในร่องน้ำที่ 1ครับ ยกไม่พายนะครับสิงห์ราชนาวาครับสุดยอดขอเสียงตบมือหน่อยครับสิงห์ราชนาวานะครับขอให้ท่านโชคดีครับมา อันนี้เป็นเรือของพี่น้องทางบ้านทางภาคใต้ครับเป็นเรือพี่น้องทางบ้านผมครับอันนี้นะครับทางภาคใต้นะครับแล้วนะครับสิงห์ราชนาวาครับ ก็เรือรออีก2 ลำนะครับกำลังออกมาก็คงจะเหลือเอก สิงห์ราชนาวาขอเสียงหน่อยดังๆหน่อยชัยชนะเป็นของเจ้าเด้อ ครับเป็นเรือของพี่น้องทางภาคใต้ของโดยการนำทีมของท่านพระอธิการไก่ทองนะครับนำมานะครับสำหรับเรือลำนี้สิงห์ราชนาวาครับ พอ33ใช่หรือไม่ครับ ยกไม่พายหน่อย เป็นเรือน้องนักเรียนครับถือว่าสุดยอดของเรือครับ ไหว้พระธาตุยมตุงหลวงพ่อบงแสน เป็นสิริมงคลแก่ท่านขอให้มีชัยชนะในวันนี้นะครับ นี่คือเรือพรเจ้าปู่หนองย่าไซซอ33พราชพัฒน์ เรือลำนี้ก็ถือว่า สกลนคร ไปของแชมป์รายสนามเลยท่านผู้ว่าเลยนะครับสำหรับเรือลำนี้ก็เขาไม่ธรรมดาพี่น้อง พายโชว์นะครับจากราชภัฏสกลนครผมก็เคยเรียนที่นั่นแต่ไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏเรียนโรงเรียนฝึกหัดครูสกลนครผมมาน้องยาใช้ในตะกี้จะเข้ากับไปสอนประคัดในหันละย่างไปจากเมืองสมุทรลีลาการพายสวยสุดยอดจริงๆจะได้แชมป์หรือไม่ติดตามกันต่อไป ก็เห็นความพร้อมเพรียงนะคะของทีมเรือพรเจ้าปู่หนองย่าไซนะคะนอกจากความพร้อมเพรียงแล้วเราก็ยังเห็นถึงกำลังแรงกายนะคะของผู้ที่เป็นฝีพายทั้ง30ฝีพายที่ยังนั่ง
ด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2568 จังหวัดสกลนคร วันนี้หญิงใหญ่ผ่านพ้นไปเหลือชายเล็ก 30 ฝีพาย แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์บอกกันต่อไปด้วยว่าวันพรุ่งนี้มี 3 ประเภทแข่งขันด้วยกันนะครับ ชายรุ่นใหญ่ 40 ฝีพาย หญิงเล็ก 30 ฝีพาย แล้วก็ 12 ฝีพาย ให้ท่านชมกันตลอดทั้งวันครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 2 โมงเช้า 8 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับเที่ยวแรกปล่อยให้พี่น้องได้ชมการแข่งขันเรือเอามาดูมาชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมเรือนะครับในปีนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับหัวใจของงานอีกวันนะครับก็คือในวันที่ 6 วันที่ 6 ก็จะเป็นการแห่ปราสาทพึ่งที่สวยงามอลังการ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทพึ่งประยุกต์ปราสาทพึ่งโบราณปราสาทพึ่งสร้างสรรค์ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจร่วมรักร่วมสมัครสมานสามัคคีพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทุกท่านทุกคนทุกอำเภอทั้ง 18 อำเภอจังหวัดสกลนครของเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นพี่น้องของเราขอบพระคุณมากๆครับทีมนาวาจากอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมขอบคุณมากครับเอกนาวาขอเสียงหน่อยดังๆอีกหน่อยสุดยอดครับน่ารักมากขอให้ท่านประสบโชคดีมีชัยนะครับด้วยพระราชทานความเดี่ยวสุดท้ายรอบสุดท้ายในวันนี้ชายรุ่นเล็ก 30 ฝีพาย ชิงชนะเลิศรอบน้ำที่ 1 เรือสิงห์นาวาบ้านท่าวาใต้ตำบลเหล่าประแดงรอบน้ำที่ 2 เรือเอกนาวาอาชีวศึกษานาแก่วัดศรีเจริญสุขบ้านหนองสังอำเภอนาแก่และรอบน้ำที่ 3 เรือพรปู่ตาบ้านน้ำพุอำเภอโพนาแก้วรอบน้ำที่ 4 เรือพรปู่เจ้าหนองย่าไซช้อ33ปากสองวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มาเอาละ30 ใบ30 ใบใครจะได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตอนนี้มาระวังการระเหยจุ่มเจ้าเต่าและเต่าต่างคนต่างไม่ยอมหัวเรือจะมาทิ้งกันไกลเอามันจะต้องได้กินอยู่ร่วมกันหรือไม่ตอนนี้มาชมมาเชียร์กันว่าจะได้กินอยู่ร่วมกันหรือไม่มาครับพี่น้องมาแล้วสับมันต้องมานะครับเรื่องมันต้องดีแล้วก็มาใครเป็นผู้ใครเป็นกลางใครเป็นผู้ใครจะเป็นแม่ใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้มาลุ้นกันมาวัดกันเชียร์กันนะครับพี่น้องเชียร์กันนะครับเอาละครับลงน้ำที่ 1ลงน้ำที่ 2ลงน้ำที่ 3ต้องขับยามาดูยิววิ่งเข้ามาทันหรือไม่ทันแล้วก็มาใส่พรวดเอาแข่งไทย กินข้าวเล็กกินข้าวไม้กับพี่จังก็เก่งแล้วมันกับผม พี่น้องอาจารย์ดำเกิงพี่น้องธรรมดาผูกขักแล้วขักแล้ว เดี๋ยวจะได้จังหวัดสนะเรือเสียราชนาวาเข้าบักไก่โว้ยเสียราชนาวายกไม่พายสูงๆนะครับเรือเอกนาวาอาชีวศึกษานาแกยกไม่พายนะครับ จ้าก็ได้การพี่น้อง รับท่านครับอำเภอนาแกปีนี้มาใหม่มาสาบันน้ำพุพรปูตาได้แชมป์ปีนี้น่ารักมากสำหรับ4 ลำเรือท่านพายโชว์นะครับก่อนจะกลับบ้านท่านพายโชว์นะครับเรารักท่านครับชื่นชมท่านพร้อมอวยพรให้ท่านที่ร่วมกับการแข่งขันเรือในวันนี้ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณคณะสารสมบัติมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาท่านได้แชมป์ชายเล็ก 30 ฝีพายแต่ได้รองแชมป์ไม่เป็นไรครับรองรับท่านเสมอครับปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกครับอย่าขาดนะครับสำหรับบ้านน้ำพุบ้านเขาวัดใต้ทางอำเภอนาแกจังหวัดสกลนครปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกครับปีนี้ผิดหวังสมหวังเป็นของท่านจัดการแข่งขันให้ท่านอย่างดีมากนะครับสนามนี้เป็นสนามที่งามที่สุดในประเทศไทยขอให้ท่านประสบโชคดีมีชัยพรุ่งนี้นะครับสำหรับพรุ่งนี้เอาตั้งแต่เวลา 2 โมงเช้าเป็นต้นไป 8 นาฬิกาเป็นต้นไปเริ่มทำการแข่งขัน
สำหรับพี่น้องที่ไม่อยากกลับบ้านท่านอยู่ที่ เอา นี่ พี่ ก็ น้อ ได้ งขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อพ่อกันมื้อพี่น้องพ่อกันมื้อได้เดินทางมา ช่วงไว้อยู่นี่ก็ได้ ช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไปมื้อนี้ก็ดี ขอบ มาก คุณหลายๆอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยทุกคนนะพี่น้องไปแล้วพี่น้อง